สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีความโลภของมนุษย์คือความปรารถนาที่มากเกินไปและเห็นแก่ตัวในทรัพย์สินอำนาจหรือสิ่งของต่างๆโดยมักจะมองข้ามผลกระทบต่อผู้อื่นและนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเช่นการเอารัดเอาเปรียบการฉ้อโกงหรือแม้แต่ความรุนแรงความโลภเป็นรูปแบบหนึ่งของการเสพติดที่ผู้โลภมักแสวงหาความมั่งคั่งและอำนาจอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจหิวโหยอยากได้ต้องดิ้นรนอยู่ไม่เป็นสุขทำให้เกิดความทุกข์และเป็นต้นเหตุของพฤติกรรมที่ไม่ดีจะแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่คำนึงถึงส่วนรวมนิสัยของคนโลภมีความรู้สึกว่าตนเองสมควรได้รับสิ่งที่ตนเรียกร้องและสมควรได้รับมากกว่าคนรอบข้างความรู้สึกนี้นำไปสู่พฤติกรรมที่ผิดจริยธรรมและเอาเปรียบผู้อื่นขาดความเห็นใจผู้อื่นก้าวร้าวต้องการมีอำนาจเหนือผู้อื่นรู้สึกแต่ว่าต้องชนะจึงเลือกเส้นทางที่สั้นและเร็วที่สุดแต่ไปสร้างความภาระให้แก่ผู้อื่นหาทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนเองต้องการโดยไม่ถูกต้องตามจริยธรรมไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนและมักใช้สารพัดกลยุทธ์ที่ผิดศีลธรรมขอเพียงให้ตนได้มาในสิ่งที่ตนเองต้องการไม่สนใจความรู้สึกนึกคิดของคนรอบข้างไม่สนใจกฎกติกาต่างๆสนใจแต่ว่าตนเองต้องชนะเท่านั้นและต้องบรรลุเป้าหมายที่ตนต้องการจะได้ทุกสิ่งที่ทำลงไปคิดเสมอว่าต้องชนะและได้รับโดยไม่มีความรู้สึกผิดในการกระทำของตนว่าจะมีใครเดือดร้อนบ้างและผลเสียอะไรจะเกิดขึ้นบ้างจึงทำให้ขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และคิดเสมอว่าตนเองยังขาดแคลนต้องเก็บไว้เผื่ออนาคตของตนอีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลากลัวถูกพรากจากสิ่งที่เขารักและปรารถนายิ่งหวงแหนสิ่งของตนมากไม่ยอมแบ่งปันให้ใครโทษของความโลภทุกกายและทุกใจเพราะเกิดความโลภอยากได้ไม่สิ้นสุดก็ต้องดิ้นรนแสวงหาให้ได้มามีความกังวลกวายใจตลอดเวลาหาความสุขไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นด้วยการฉ้อโกงขโมยเอาเปรียบผู้อื่นเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตนต้องการเสียชื่อเสียงขาดความไว้วางใจสร้างศัตรูเกิดความขัดแย้งและสร้างศัตรูให้กับตนเองขัดขวางการทำความดีเป็นอุปสรรคในการที่จะทำความดีไม่ก้าวหน้าเพราะไม่รู้จักพอมองข้ามความสำคัญที่จะมีอยู่ของตนสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีเพราะความโลภทำลายศีลธรรมมโนธรรมทำให้ชีวิตของผู้มีความโลภตกอยู่ในอันตรายที่น่ากลัวที่สุดทำลายตัวเองทำลายผู้คนที่อยู่รอบข้างทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายโลกเพราะความไม่รู้จักพอดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้มีครอบครัวหนึ่งมีแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกชายหนึ่งลูกสาวสองเพราะทุกคนเติบโตลูกชายลูกสาวคนกลางต่างมีครอบครัวแยกย้ายออกไปสร้างครอบครัวของตนเองและไม่กลับมาดูแลแม่และน้องสาวอีกเลยไม่สนใจว่าแม่จะเป็นอยู่อย่างไรดีที่แม่เลี้ยงเดี่ยวมีบ้านเป็นของตนเองแต่แม่เลี้ยงเดี่ยวได้เลี้ยงลูกหลานหลายคนอีกหลายรุ่นซึ่งเป็นลูกของน้องสาวทิ้งภาระให้ทั้งที่ตอนมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วโดยที่แม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ก็ช่วยเลี้ยงหลานๆให้มีกินไม่อดอยากพอโตขึ้นต่างก็แยกย้ายไปตามทางของตนเองจากรุ่นสู่รุ่นจนมาสู่รุ่นเหลนโดยลูกของน้องสาวเธอไปทำงานที่อื่นพอคลอดลูกออกมาหลอกแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าจ้างเลี้ยงแล้วก็ทิ้งลูกที่เพิ่งเกิดมาได้7 วันให้แม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคนดูแลและไม่เคยกลับมาอีกเลยเลนที่อยู่ด้วยกันก็เติบโตจนมีครอบครัวก็เลิกลากับครอบครัวกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีลูกชายอีก1 คนอยู่ด้วยกันที่บ้านตกลงบ้านนี้มีกัน4 คน
ตัวลูกสาวคนเล็กของแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานพอแม่เลี้ยงเดี่ยวอายุมากเข้าอายุ95ก็เสียชีวิตลงน้องสาวคนเล็กก็ต้องเสียสละตัวเองมาดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงมา20 ปีพอแม่ตายก็เพิ่งเริ่มที่จะหางานทำที่เป็นโลกออนไลน์ของตนเองเนื่องจากอายุก็มากแล้วไม่นานนักเธอก็จะแต่งงานไปอยู่กับสามีเนื่องจากเหลนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดและไม่มีบ้านอยู่อาศัยเธอก็เลยตกลงว่าจะยกบ้านหลังนี้ให้เหลนอยู่กับลูกชายของเขาพอพี่สาวรู้เรื่องเข้ามีซึ่งพี่สาวมีลูกชาย1ลูกสาว1ต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้วต่างก็มีบ้านมีที่อยู่อาศัยกันเรียบร้อยลูกชายของพี่สาวคนกลางจะพาคนมาซื้อบ้านหลังนี้โดยที่เขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยและไม่เคยมาดูแลยายของเขาด้วยไม่เคยมาเยี่ยมเยียนไม่เคยถามถ่ายทุกสุขความเป็นอยู่ของยายเลยเกิดความโลภอยากได้เงินจากการขายบ้านคนอื่นซึ่งตนไม่มีสิทธิ์เลยวันหนึ่งพี่สาวคนกลางก็โทรศัพท์มาหาน้องสาวบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่น้องสาวแต่งงานไปแล้วลูกชายของเธอต้องจะพาคนมาซื้อบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านของยายจะไม่ยอมให้คนอื่นมาอยู่อาศัยชุบมือเปิดมายึดครองบ้านของยายอย่างแน่นอนน้องสาวฟังและตกใจมากหลานที่ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนไม่เคยถามทุกสุขกันเลยและพออายุมากเข้าตัวเองก็อายุตั้ง50แล้วอีกทั้งยังเป็นนักกฎหมายจะมีความคิดอย่างนี้ได้อย่างไรน้องสาวจึงตอบพี่สาวไปว่าไว้ให้เธอแต่งงานไปก่อนแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ละกันตัดบทไปเลยจริงอยู่เหลนที่อยู่ด้วยกัน30 กว่าปีกับลูกของเขาลำบากไม่มีที่ไปความผูกพันที่มีอยู่ด้วยกันจะไล่ให้เขาไปอยู่ที่อื่นโดยที่เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แค่มีอาชีพหาเลี้ยงตัวเองกับลูกเท่านั้นไม่มีเงินมากพอที่จะไปผ่อนบ้านแม้แต่ห้องชุดได้เลยจะให้เขาเล่ร่อนไปอยู่ที่ไหนเพราะคนเราต้องมีแหล่งที่อยู่อาศัยมีบัตรประชาชนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากของคนไทยโดยที่พวกลูกๆของพี่สาวมีงานทำมีบ้านอยู่อาศัยของตนเองยังจะมองบ้านคนอื่นอีกพอคิดได้ก็คิดว่าเป็นเงินหลายสตางค์นี่แหละความโลภของมนุษย์ที่ไม่รู้จักคำว่าพอทั้งที่ไม่ใช่ทรัพย์สินของตนเองเลยแม้แต่น้อยและไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเลยสักนิดหนึ่งยังกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนนี่แหละความโลภของมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดทำให้โลกยุคนี้เกิดความวุ่นวายอย่างปัจจุบันที่เห็นอยู่จากความโลภตัวเดียวสวัสดีค่ะ